เธออยู่บ้านหลังโตโนอาฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนรังหูเธอร่ำเรียนภาคเพียนได้เป็นครูช่างหดหูเศร้าหมองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไม่น่ามันน่าเศร้าความคือเราแล้วมันห่างต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องกุยส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจละใจลายแล้วจะจบครูมา